สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 24 แล้วค่ะซึ่งสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยสัตว์โลกผู้น่ารักค่ะเด็กๆคงจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์มีทั้งหมด3ประเภทนั่นเองค่ะมีอะไรบ้างคะมีสัตว์บกสัตว์น้ำและก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูหนิงจะมาสอนเด็กๆในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเบรนยิมเพื่อฝึกสมองกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่ากิจกรรมเบรนยิมของเราในวันนี้จะใช้เพลงอะไรไปกันเลยค่ะกิจกรรมเบรนยิมของเราในสัปดาห์นี้จะใช้เพลงชื่อว่าเพลงอึ่งอ่างค่ะเด็กๆเดี๋ยวให้เด็กๆท่องตามคุณครูทีละ1 วรรคก่อนนะคะพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะอึ่งอ่างมันนั่งข้างโอ่งมันนั่งหลังโป่งจะคอยกินมดเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะกลายเป็นมดอาหารอึ่งอ่างจำกันได้ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันอีก1 รอบนะคะอึ่งอ่างมันนั่งข้างโอ่งมันนั่งหลังโกงจะคอยกินมดเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะกลายเป็นมดอาหารอึ่งอ่างเมื่อเราร้องเพลงได้แล้วเดี๋ยวเราไปทำท่าทางประกอบกันดีกว่าค่ะเด็กๆโดยท่าของเราจะมีอยู่ทั้งหมด2 ท่าด้วยกันนั่นก็คือการทำแบบนี้นะคะแล้วก็สลับข้างกันนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาร้องเพลงประกอบท่าทางกันเลยดีกว่าค่ะอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมดเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะกลายเป็นมดอาหารอึ่งอ่างอีก1 รอบนะคะเด็กๆอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมดเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะกลายเป็นมดอาหารอึ่งอ่างเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเมื่อเราทำกิจกรรมเบรนยิมเพื่อฝึกสมองเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันเลยนะคะไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้คุณครูหนิงนำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อะไรมาฝากเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะกิจกรรมสร้างสรรค์ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเดี๋ยวเราไปสร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะข้อตกลงในการทำกิจกรรม 1. เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูและตั้งใจทำกิจกรรม 2. เมื่อดูคลิปจบให้เด็กๆทำใบงานและถ่ายภาพส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรม 1. ใบงานหน่วยสัตว์โลกผู้น่ารัก 2. สีและ 3. ดินสอค่ะให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะแล้วเราไปทำใบงานกันค่ะใบงานของเราเป็นรูปสิงโตนั่นเองค่ะเด็กๆให้เด็กๆนำดินสอมาวาดตามเส้นประที่คุณครูให้ไว้นะคะเมื่อวาดตามเส้นประเสร็จแล้วให้เด็กๆเลือกสีที่เด็กๆชอบเพื่อมาระบายสิงโตนะคะโดยสีที่คุณครูได้เลือกมาระบายหัวสิงโตนั่นก็คือสีส้มนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆสามารถเลือกสีที่ตนเองชอบเพื่อมาระบายส่วนต่างๆของสิงโตได้ตามใจเลยนะคะเด็กๆคนไหนชอบสีอะไรก็สามารถเลือกมาระบายได้เลยค่ะการระบายสีนอกจากจะทำให้เราสนุกสนานแล้วนั้นยังช่วยให้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเราแข็งแรงด้วยนะคะเด็กๆกล้ามเนื้อมัดเล็กของเราก็คือนิ้วมือนั่นเองค่ะ
ตอนนี้คุณครูระบายสีส่วนหัวของสิงโตใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาทายกันดูดีกว่าค่ะว่าส่วนต่อไปที่คุณครูจะระบายคือส่วนไหนแล้วคุณครูจะใช้สีอะไรระบายกันคะเด็กๆพยายามระบายสีอย่าให้ออกนอกเส้นที่คุณครูกำหนดให้นะคะจะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเสร็จแล้วค่ะส่วนหัวของสิงโตและส่วนต่อไปที่คุณครูจะระบายนั่นก็คือส่วนตัวของสิงโตนั่นเองค่ะคุณครูเลือกใช้สีเหลืองระบายส่วนตัวของสิงโตค่ะแต่เด็กๆสามารถเลือกใช้สีอื่นที่ตนเองชอบได้นะคะต่อไปก็คือส่วนใบหน้าของสิงโตค่ะคุณครูเลือกใช้สีเนื้อในการระบายใบหน้าและใบหูค่ะแล้วคุณครูก็ได้เลือกใช้สีแดงเพื่อมาแต้มตรงที่จมูกและก็ใบหูเล็กน้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะเด็กๆจบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้เด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมเรียนยิ้มเพื่อฝึกสมองในเพลงอึ่งอ่างและก็ได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในกิจกรรมระบายสีเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราระบายสีภาพอะไรไปเอ่ยภาพสิงโตนั่นเองค่ะวันนี้เด็กๆเก่งมากนะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วมาเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะขอบคุณค่ะ